สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องไร้วิธีช่องที่รวมทุกเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์ทั้งรีวิวการใช้งานจริงและข้อมูลราคาล่าสุดวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามองนั่นก็คือ GPX Drone 150 keyless มอเตอร์ไซค์สไตล์สปอร์ตไบค์ขนาด 150 ซีซีที่มาพร้อมระบบกุญแจแบบ keyless สะดวกสบายและทันสมัยมากขึ้นก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของ GPX Drone 150 keyless กันก่อนครับรุ่นนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ขนาดกลางที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองและขี่ทางไกลได้ด้วยตัวถังที่ออกแบบมาให้กระชับและสปอร์ตมาพร้อมไฟหน้า LED ที่ดูทันสมัยและระบบ keyless ที่ไม่ต้องใช้กุญแจแบบเดิมอีกต่อไปทำให้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้นระบบ keyless ของ GPX Drone 150 เป็นระบบที่ทันสมัยมากครับเพียงแค่พกรีโมทติดตัวคุณสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดปิดสัญญาณกันขโมยและล็อกหรือปลดล็อกมอเตอร์ไซค์ได้ทันทีโดยไม่ต้องหากุญแจให้ยุ่งยากนอกจากนี้ยังมีหน้าจอดิจิตอล LCD แบบเต็มระบบแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางและน้ำมันคงเหลือมาดูกันที่เครื่องยนต์ของ GPX Drone 150 keyless กันบ้างครับรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ 150 cc 4 จังหวะระบบหัวฉีด EFI ให้กำลังแรงม้าที่เหมาะสมกับการใช้งานในเมืองและทางไกลให้แรงบิดที่ดีและประหยัดน้ำมันช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมได้ง่ายและนุ่มนวลเรื่องของระบบเบรกและช่วงล่าง GPX Drone 150 มาพร้อมดิสเบรกหน้าหลังทำให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิกด้านหลังเป็นโชคเดี่ยวปรับได้ช่วยให้การขี่มีความนุ่มนวลแม้ถนนไม่เรียบก็ยังสบายครับอีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนถามถึงคือการออกแบบและสไตล์ GPX Drone 150 keyless มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยคล่องตัวเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ชอบมอเตอร์ไซค์สไตล์สปอร์ตบังโคลนและแฟริงออกแบบมาให้ลู่ลมและน้ำหนักรถที่เบาเพียง 127 กิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายสำหรับราคา GPX Drone 150 keyless ในประเทศไทยขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 69,900 บาทถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ keyless และการออกแบบสไตล์สปอร์ตของมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้นอกจากนี้ยังมีบริการหลังการขายและศูนย์บริการของ GPX ที่กระจายทั่วประเทศทำให้ผู้ซื้อมั่นใจในเรื่องการดูแลรักษาการขี่จริงของ GPX Drone 150 keyless ต้องบอกว่ามันให้ความรู้สึกสนุกและคล่องตัวมากการเร่งความเร็วในเมืองทำได้ง่ายระบบเบรกตอบสนองทันทีการควบคุมรถไม่ยากแม้มือใหม่ก็สามารถขี่ได้อย่างมั่นใจช่วงล่างซับแรงกระแทกได้ดีและน้ำหนักที่เบาช่วยให้เลี้ยวโค้งได้คล่องตัวสำหรับผู้ที่สนใจเทคโนโลยี keyless GPX Drone 150 ทำงานด้วยรีโมทที่พกติดตัวระบบจะตรวจสอบสัญญาณอัตโนมัติหากอยู่ใกล้ตัวรถก็สามารถสตาร์ทได้ทันทีนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันล็อกอัตโนมัติเมื่อคุณเดินออกจากตัวรถทำให้มั่นใจเรื่องความปลอดภัยในด้านการประหยัดน้ำมัน GPX Drone 150 keyless ถือว่าทำได้ดีครับด้วยเครื่องยนต์หัวฉีด EFI และน้ำหนักรถที่เบาทำให้การขี่ทางไกลสามารถทำระยะทางได้มากกว่า 40-45 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสไตล์การขี่ของแต่ละคนสำหรับคนที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์สปอร์ตไซส์กลาง GPX Drone 150 keyless เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะนอกจากสไตล์และฟีเจอร์ทันสมัยแล้วราคาก็จับต้องได้และยังสะดวกด้วยระบบ keyless ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นบางคนอาจสงสัยว่าการดูแลรักษา GPX Drone 150 keyless ยากไหมต้องบอกเลยว่าทาง GPX ออกแบบให้ชิ้นส่วนซ่อมบำรุงง่ายและมีศูนย์บริการกระจายทั่วประเทศทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่และบริการหลังการขายสรุปแล้ว GPX Drone 150 keyless เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ครบเครื่องทั้งความสปอร์ตเทคโนโลยีทันสมัยและความคุ้มค่าเหมาะกับทั้งผู้เริ่มต้นและผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ขนาดกลางสไตล์สปอร์ตพร้อมฟีเจอร์ keyless ที่สะดวกสบายถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์สำหรับใช้งานในเมืองหรือขี่ทางไกล GPX Drone 150 keyless เป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามลองไปชมตัวจริงและทดลองขี่ดูแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงชื่นชอบรุ่นนี้อย่าลืมกดติดตามช่องไร้วิธีเพื่อไม่พลาดรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆและเคล็ดลับการดูแลรักษามอเตอร์ไซค์ของคุณครับ